ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายได้มีร่างของผู้ชายคนหนึ่งที่สวมชุดดำทั้งชุดกำลังนั่งซึมอยู่หน้าหลุมฝังศพเขานั่งคุกเข่าอยู่หน้าหลุมฝังศพมานานแล้วตั้งแต่ฝนยังไม่ตั้งเขาจนกระทั่งฝนตกลงมาและตอนนี้ตัวของเขาก็เปียกชุ่มไปด้วยน้ำฝนชายสวมชุดดำคนนี้มีชื่อว่าขุนฤทธิ์ขุนฤทธิ์นั้นเป็นชายลึกลับที่นานๆครั้งจะออกมาปรากฏตัวให้ผู้คนได้พบเห็นและชาวบ้านได้ให้สมญานามแก่เขาว่าพ่อมดผู้ลึกลับในความเป็นจริงชาวบ้านก็เรียกเขาได้ถูกต้องแล้วเพราะเขานั้นเป็นพ่อมดจริงๆและใช้ชีวิตแบบลึกลับแตกต่างจากชาวบ้านทั่วๆไปแต่ที่ผู้คนยังไม่รู้ความจริงนั่นก็คือเขาไม่ใช่พ่อมดธรรมดาแต่เขาคือพ่อมด300 ปีขุนฤทธิ์รู้สึกเหนื่อยหน่ายกับชีวิตของตนเองที่อยู่มาตลอด300 ปีแล้วเขาพบเจอผู้คนในแต่ละยุคแต่ละสมัยและผู้คนเหล่านั้นก็ล้มหายตายจากไปตามวัฏสงสารของการเวียนว่ายตายเกิดแต่เขาก็ยังคงอยู่บนโลกใบนี้โดยที่ยังไม่รู้ว่าจะจบชีวิตลงเมื่อไหร่และหลุมฝังศพด้านหน้าของเขานั้นก็คือหลุมฝังศพของผู้หญิงที่เขารักเธอได้ตายจากเขาไปอีกคนหนึ่งแล้วเขารู้สึกว่าไม่อยากจะให้หัวใจหรือมอบความรักให้กับผู้หญิงคนไหนอีกแต่ด้วยความโดดเดี่ยวเดียวดายจึงทำให้บางครั้งที่ได้พบเจอกับหญิงสาวที่ถูกใจและเมื่อเขาได้บอกเล่าเรื่องราวของตนเองจนเธอผู้นั้นรับได้เขาก็จะพาเธอไปอยู่ในดินแดนของเขาจนกระทั่งวัยของพวกเธอล่วงเลยจากวัยสาวสู่หญิงวัยกลางคนและเข้าสู่วัยชราเขาก็จำเป็นต้องจำแรงรูปร่างของตนเองให้มีอายุเท่ากับหญิงสาวในทุกช่วงวัยและเมื่อหญิงสาวได้ตายจากเขาก็กลับไปเป็นชายหนุ่มวัย30 ปีเหมือนครั้งที่เขาได้กลายเป็นพ่อมดในครั้งแรกหลายต่อหลายครั้งที่ขุนฤทธิ์อยากจะยุติการเป็นพ่อมดแต่เขาไม่รู้หนทางว่าจะต้องทำเช่นไรซึ่งเขารู้อยู่อย่างเดียวว่าถ้าเขาจะหลุดพ้นจากการเป็นพ่อมดคือเขาจะต้องมีผู้สืบต่อและเขาเชื่อว่าผู้สืบต่อนั้นมีอยู่มากมายแต่จะมีใครสักคนหรือไม่ที่มีความคิดความอ่านเหมือนกับเขาที่ดำรงการเป็นพ่อมดด้วยสันติและอยู่อย่างสงบเพราะเขานั้นเป็นพ่อมดที่มีเวทมนต์และมีคาถาอาคมมากมายหากผู้ที่สืบต่อมีความโลภเขาผู้นั้นก็จะนำความวุ่นวายมาสู่ผู้คนได้ขุนฤทธิ์ยังจำวันที่ตัวเองและพี่ชายต้องต่อสู้กันเพื่อครอบครองการเป็นพ่อมดโดยวิชาพ่อมดนั้นได้สืบทอดมาจากปู่ของพวกเขาแต่พ่อของเขานั้นไม่สนใจดังนั้นพ่อมดจึงต้องสืบต่อมาถึงพี่ชายของเขาซึ่งพี่ชายของเขาควรจะได้รับสิทธิการเป็นพ่อมดโดยชอบธรรมแต่ผู้เป็นปู่กลับไม่ให้และบอกว่าผู้ที่จะสืบต่อการเป็นพ่อมดคือตัวเขาเองซึ่งขุนฤทธิ์ไม่เคยคิดจะสนใจเลยแต่เพราะปู่ของเขารู้ว่าถ้าพี่ชายของขุนฤทธิ์ได้กลายเป็นพ่อมดเมื่อไหร่ความวุ่นวายก็จะเกิดขึ้นทันทีเมื่อผู้เป็นปู่ถ่ายทอดการเป็นพ่อมดให้กับเขาจนหมดอยู่ๆพี่ชายก็เข้ามาจู่โจมเขาและบีบคั้นให้เขานั้นส่งต่อความเป็นพ่อมดให้ทั้งหมดซึ่งเขาเองก็อยากจะให้อยู่แล้วแต่ปู่กลับฆ่าพี่ชายของเขาและทุกคนในครอบครัวจนหมดหลังจากนั้นก็ฆ่าตัวเองตายตามไปอีกและก่อนที่จะหมดลมหายใจปู่ได้เอ่ยขอโทษและบอกกับเขาว่าเขานั้นจะเป็นคนสุดท้ายที่จะได้กลายเป็นพ่อมดซึ่งปู่ของเขาพูดแต่คำว่าสุดท้ายซ้ำๆอยู่อย่างนั้นจนสิ้นลมขุนฤทธิ์พยายามหาหนทางเพื่อจัดการให้ตัวเองได้หลุดพ้นจากการเป็นพ่อมดโดยที่ไม่ต้องมีใครมาสืบต่อแต่เขายังไม่เคยเจอหนทางนั้นเขาพยายามฆ่าตัวตายแล้วแต่สุดท้ายก็ฟื้นคืนชีวิตทุกครั้งไปจนเขาหมดสิ้นหนทางและอยู่มาเรื่อยๆอย่างไร้จุดหมายในชีวิต
ร่างในชุดสีดำที่เปียกชุ่มไปด้วยน้ำฝนได้เงยหน้ามองหลุมศพแล้วเขาก็ถอนหายใจออกมาอย่างเบื่อหน่ายชายหนุ่มลุกขึ้นยืนและร่างนั้นก็ค่อยๆเลือนหายไปท่ามกลางสายฝนไม่นานนักร่างของขุนฤทธิ์ก็ได้ไปปรากฏที่บ้านหลังใหญ่หลังหนึ่งซึ่งเป็นบ้านทรงไทยสมัยเก่าบริเวณบ้านดูกว้างใหญ่แต่โดยรอบบริเวณบ้านนั้นถ้าสังเกตให้ดีจะเห็นเหมือนมีม่านบางๆบางครั้งก็ดูเหมือนมีกระจกเงากั้นอยู่โดยรอบถ้ามองจากในตัวบ้านขุนฤทธิ์ก็สามารถมองเห็นไปไกลจากบ้านของตนเองแต่ถ้ามองมาจากภายนอกจะไม่มีใครเห็นบ้านหลังนี้ได้เลยใครที่ผ่านไปผ่านมาจะเห็นว่าตรงนั้นเป็นป่ารกทึบขุนฤทธิ์ยืนมองบ้านหลังใหญ่ที่ไร้ผู้คนเขารู้สึกโดดเดี่ยวอีกแล้วและเบื่อหน่ายกับทุกๆสิ่งบ้านหลังนี้ของเขายังคงมีสภาพเหมือนเดิมเหมือนครั้งเมื่อ300 ปีที่แล้วเพราะมันถูกครอบคลุมเอาไว้ด้วยมนตราทำให้สภาพของบ้านไม่เคยเก่าและทรุดโทรมไปแม้แต่น้อยขุนฤทธิ์เดินขึ้นบ้านไปอย่างซึมๆและเดินไปนั่งตรงที่เขามองเห็นวัดหนึ่งที่อยู่ไกลลิฟต์ออกไปและวัดแห่งนั้นก็เป็นที่เดียวที่เขามักจะไปเดินเล่นอยู่เสมอเขาไปที่วัดนั้นตั้งแต่สมัยที่เพื่อนของเขาบวชเป็นพระแล้วจนกระทั่งเพื่อนของเขาแก่เฒ่าและกลายเป็นหลวงปู่จนมรณภาพไปนานแล้วซึ่งตอนนี้มีพระที่เป็นหลวงปู่รูปที่4แล้วและเขาก็มักจะแวะเวียนไปสนทนาธรรมด้วยเสมอหลวงปู่3-4 รูปที่เขาได้มาเสวนาด้วยนั้นต่างก็รู้ดีว่าเขาเป็นพ่อมดแต่ทุกรูปก็ไม่สามารถช่วยอะไรเขาได้ทุกรูปได้แต่บอกว่ามันคือชะตากรรมของเขาแต่ก็ได้บอกว่าทุกอย่างมีเกิดก็ต้องมีดับเมื่อถึงเวลามันก็จะดับสูญไปซึ่งขุนฤทธิ์รอเวลาดับสูญของตัวเองมานานเต็มทีแล้วแต่เขาก็ไม่เคยมีวันนั้นหลายวันผ่านไปขุนฤทธิ์ก็ได้ไปที่วัดเพื่อพบปะกับหลวงปู่เพชรร่างของเขาไปปรากฏอยู่ข้างอุโบสถที่หลวงปู่เพชรกำลังกวาดใบไม้อยู่และหลวงปู่เพชรก็อมยิ้มเมื่อสัมผัสได้ว่าขุนฤทธิ์มายืนอยู่ที่ด้านหลังทุกข์ใจอีกแล้วหรือโยมขุนฤทธิ์จะทุกข์ใจไปใหญ่เล่าก็ใช้ชีวิตไปตามปกติสิปล่อยวางทุกอย่างลงแล้วทุกอย่างจะดีเองก็พยายามปล่อยวางแล้วแต่ทำได้บ้างไม่ได้บ้างหลังจากนั้นหลวงปู่เพชรกับขุนฤทธิ์ก็ได้นั่งสนทนากันซึ่งทำให้ขุนฤทธิ์รู้สึกดีขึ้นและเมื่อจะลากลับขุนฤทธิ์ก็ได้ถามหลวงปู่เพชรว่าเวลาดับสูญของเขาใกล้เข้ามาหรือยังแต่หลวงปู่เพชรกลับตอบด้วยอาการยิ้มว่าเวลาไหนก็เวลานั้นนั่นแหละขุนฤทธิ์เลยได้แต่ถอนหายใจและนั่งก้มหน้านิ่งโยมขุนฤทธิ์อย่าเพิ่งคิดมากไปลองทบทวนดูสิว่าคำสั่งเสียของท่านปู่ของโยมได้บอกอะไรกับโยมบ้างคำพูดของปู่ข้าจำได้แค่ว่าสุดท้ายแล้วท่านก็สิ้นลมไปหลวงปู่เพชรแนะนำว่านั่นอาจจะเป็นคำบอกที่จะทำให้ขุนฤทธิ์หมดสิ้นความเป็นพ่อมดก็ได้ส่วนขุนฤทธิ์ก็ได้แต่แปลกใจว่ามันจะเป็นไปได้อย่างไรกันเพราะเขาท่องคำว่าสุดท้ายมาหลายต่อหลายครั้งแล้วแต่ทุกอย่างก็ยังคงเหมือนเดิมหลวงปู่เพชรจึงพูดขึ้นว่ามันอาจจะยังไม่ถึงเวลาเมื่อถึงเวลาจริงๆและได้พูดคำนี้ไม่แน่ว่าทุกอย่างอาจจะเปลี่ยนไปก็เป็นได้หลังจากสนทนากับหลวงปู่เพชรแล้วขุนฤทธิ์ก็ได้ทำตามคำแนะนำของท่านโดยการพยายามที่จะใช้ชีวิตตามปกติเขาเลยเดินเล่นไปเรื่อยเปื่อยจนกระทั่งผ่านไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งและเขาเห็นว่าที่ตลาดของหมู่บ้านมีผู้คนมากมายมีทั้งข้าวของวางขายอยู่เต็มไปหมดขุนฤทธิ์รู้สึกสนใจขึ้นมาเลยเดินตรงรีเข้าไปที่ตลาดนั้นแต่พอจะเลี้ยวไปตรงกระท่อมกลางตลาด
ร่างของเขาก็ชนกับหญิงสาวคนหนึ่งและเธอนั้นคงรีบวิ่งมาเลยทำให้ชนกับขุนฤทธิ์เข้าอย่างจังทำให้เธอเซถลาล้มลงจนขนมในกระจาดได้ร่วงหล่นกระจัดกระจายแต่ก่อนที่ขุนฤทธิ์จะได้เข้าไปช่วยจู่ๆก็มีชายหนุ่มกลุ่มหนึ่งวิ่งตามมาทันและชายหนุ่มตรงหน้าที่แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าราคาแพงพร้อมกับถือดาบมาด้วยก็เดินยิ้มร่าเข้าไปหาหญิงสาวที่นั่งอยู่บนพื้นดินจะวิ่งหนีข้าทำไมเล่าน้องพลับพลึงไปเป็นเมียข้าเถอะแล้วเจ้าจะสบายไปทั้งชาติไม่ต้องมานั่งขายขนมให้ลำบากอยู่แบบนี้อย่ามายุ่งกับข้าไปให้พ้นหญิงสาวที่นั่งอยู่กับพื้นได้ลุกยืนและพอเธอทำท่าจะวิ่งหนีชายคนนั้นก็กระชากแขนเธอจนร่างของเธอเซไปปะทะที่อกของเขากลุ่มชายหนุ่มที่ยืนอยู่ด้านหลังก็พากันหัวเราะชอบใจส่วนหญิงสาวก็ร้องไห้ออกมาขุนฤทธิ์ที่ยืนมองอยู่นานแล้วก็ได้พูดห้ามปรามให้ชายหนุ่มคนนั้นปล่อยหญิงสาวไปเสียเอ้ยเอ็งเป็นใครวะคนต่างถิ่นแน่ๆข้าไม่เคยเห็นหน้าเอ็งเลยอย่ามายุ่งและไปให้พ้นซะข้าคงไม่ยุ่งไม่ได้กระมังเพราะดูแล้วผู้หญิงเขาไม่เล่นด้วยพวกเจ้าข่มขู่นางเยี่ยงนี้มันไม่ดีเอาซะเลยนะเฮ้ยพูดจาไม่รู้เรื่องแถมยังพูดจาแปลกๆอีกอยากโดนดีใช่ไหมพวกเราจัดการเมื่อชายหนุ่มที่ยืนกอดหญิงสาวอยู่นั้นตะโกนบอกกลุ่มผู้ชายที่ยืนอ้อมล้อมอยู่ด้านหลังก็กลูกันเข้าไปจัดการกับขุนฤทธิ์แต่ยังไม่ทันที่จะถึงตัวของขุนฤทธิ์พวกมันก็ต้องปล่อยดาบในมือให้ร่วงลงบนพื้นดินพร้อมกับร่างของทุกคนได้ทรุดลงเหมือนมีใครมากดไว้จากนั้นพวกมันก็ร้องโอดโอยโดยที่ขุนฤทธิ์ได้แต่ยืนมองนิ่งส่วนชายหนุ่มที่กอดหญิงสาวอยู่นั้นก็รู้สึกแปลกใจและโกรธเคืองที่ลูกน้องจัดการกับขุนฤทธิ์ไม่ได้เขาเลยเหวี่ยงหญิงสาวออกจากตัวจนทำให้เธอล้มฟาดไปบนพื้นหญ้าและนอนสลบอยู่อย่างนั้นเมื่อขุนฤทธิ์เห็นเธอนอนนิ่งไปเขาก็ไม่พอใจและหันไปจ้องมองชายหนุ่มที่ถือดาบกำลังเดินรี่เข้ามาหาเขาชายหนุ่มคนนั้นยกดาบขึ้นหมายจะฟันเขาแต่แล้วดาบก็หลุดไปเสียเฉยๆและกลับยกมือขึ้นบีบคอตัวเองอยู่อย่างนั้นขุนฤทธิ์ปล่อยให้ผู้ชายกลุ่มนั้นร้องโอดโอยส่วนเขาได้เดินเข้าไปอุ้มหญิงสาวที่นอนสลบอยู่และร่างก็หายวับไปขุนฤทธิ์ไปปรากฏตัวอยู่ที่หน้าบ้านของเขาและอุ้มหญิงสาวขึ้นไปบนเรือนหลังจากเช็ดหน้าเช็ดตาให้แล้วไม่นานหญิงสาวก็ฟื้นและเธอก็ตกใจกลัวเขาแต่พอเขาอธิบายทุกอย่างให้ฟังเธอก็เริ่มดีขึ้นเมื่อขุนฤทธิ์เอ่ยถามว่าทำไมชายกลุ่มนั้นถึงได้ตามมาทำแบบนั้นกับเธอก็เล่าเหตุการณ์ทุกอย่างให้ฟังว่าชายคนที่จับเธอไว้คือลูกชายของเศรษฐีคนหนึ่งที่ร่ำรวยมากและเขาต้องการเธอไปเป็นเมียแต่เธอไม่สนใจพวกมันจึงส่งคนมาฆ่าตากับยายของเธอและเผาบ้านของเธอด้วยตอนนี้เธออาศัยอยู่กับแม่ชีที่วัดและคอยหลบซ่อนตัวแต่เธอจำเป็นต้องทำขนมไปขายที่ตลาดเพื่อหารายได้และก็เจอกับลูกชายของเศรษฐีอีกซึ่งตอนนี้พวกมันก็รู้แล้วว่าเธอนั้นพักอยู่กับแม่ชีเธอหมดสิ้นหนทางและไม่รู้จะไปหลบซ่อนตัวที่ไหนอีกเมื่อหญิงสาวเล่าจบขุนฤทธิ์ก็มองเธออย่างเวทนาและเห็นใจในสิ่งที่เธอต้องพบเจอเขาเลยบอกให้พักอยู่ที่เรือนของเขาไปก่อนถ้าเจ้าไม่รังเกียจก็พักอยู่ที่เรือนของข้าได้และไม่ต้องหวาดกลัวข้าไม่ทำร้ายเจ้าดอกแม้หญิงสาวจะไม่ไว้ใจขุนฤทธิ์เพราะเพิ่งได้พบเจอกันแต่เธอก็ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนเธอจึงอาศัยอยู่ที่เรือนของขุนฤทธิ์
ซึ่งขุนฤทธิ์ก็ให้เกียรติเธอเป็นอย่างดี โดยเขาได้ให้เธอไปพักอาศัยอยู่ในเรือนหลังเล็กส่วนเขาก็พักอยู่ที่ส่วนหน้าของเรือนและนานๆครั้งขุนฤทธิ์ก็จะออกจากเรือนไปหากับข้าวกับปลาและหาของใช้มาให้แก่หญิงสาวซึ่งบางครั้งที่เขาทะลุม่านเวทมนต์ออกไปและกลับเข้ามาเขาก็รู้ว่ามีคนบางกลุ่มกำลังติดตามดูเขาอยู่แต่เขาไม่ได้สนใจเพราะคิดว่าคนพวกนั้นคงจะทำอะไรเขาไม่ได้อย่างแน่นอนพลับพลึงสิ่งนี้ใช่หรือไม่ที่เจ้าต้องการเมื่อกลับถึงบ้านขุนฤทธิ์ก็นำสิ่งของที่เขาออกไปหามาให้แก่หญิงสาวทั้งสองใช้ชีวิตอยู่ที่เรือนหลังนั้นด้วยกันและต่างก็รู้สึกสนใจกันและกันมากขึ้นเรื่อยๆพลับพลึงเองก็รู้ว่าขุนฤทธิ์เป็นคนดีและสามารถปกป้องเธอได้ส่วนขุนฤทธิ์เองก็ชอบในความอ่อนโยนของพลับพลึงแต่เขาต้องพยายามปิดกั้นใจของตัวเองเพราะเขาทนไม่ได้อีกแล้วที่จะต้องมาฝังร่างคนที่รักอีกครั้งเมื่อเธอต้องจากไปตามกาลเวลาแต่ทั้งสองก็ไม่อาจปิดกั้นความต้องการของหัวใจได้หลังจากนั้นขุนฤทธิ์ก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดของเขาให้พลับพลึงฟังและหญิงสาวเมื่อได้ฟังเรื่องราวที่เหลือเชื่อแล้วเธอทั้งรู้สึกแปลกใจและสงสารขุนฤทธิ์ที่ต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้หลุดพ้นจากการเป็นพ่อมดถ้าข้าช่วยสิ่งใดท่านได้เพื่อให้ท่านได้หลุดพ้นจากสิ่งที่เป็นอยู่ข้าจะไม่ลังเลเลยเมื่อขุนฤทธิ์ได้ฟังสิ่งที่พลับพลึงพูดเขาถึงกับน้ำตาคลอเพราะผู้หญิงที่เป็นเมียของเขามาก่อนหน้านี้ไม่เคยมีเลยสักคนที่จะพูดแบบนี้กับเขาพวกเธอนั้นแค่รับเขาได้และพร้อมจะอยู่ดูแลเขาก็เท่านั้นเองแต่พลับพลึงกลับพิเศษมากกว่าทุกคนเพราะเธอสัญญาว่าจะอยู่ดูแลเขาไปจนกว่าเธอจะตายจากและถ้ามีสิ่งใดที่เธอช่วยได้เพื่อให้เขาได้กลับมาเป็นคนปกติเธอจะยินดีทำโดยไม่มีข้อแม้ซึ่งสิ่งนี้ก็ทำให้ขุนฤทธิ์คิดได้ว่าเขาได้พบเจอคนที่รักเขาแล้วจริงๆและทั้งสองคนก็อยู่ด้วยกันที่เรือนหลังนั้นอย่างมีความสุขแต่แล้วสิ่งที่ขุนฤทธิ์ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นได้ก็เกิดขึ้นเพราะไม่นานหลังจากที่เขาและพลับพลึงอยู่ด้วยกันที่เรือนหลังนั้นจู่ๆม่านเวทมนต์ที่กางกั้นเรือนของเขาไว้นานนับ300 ปีก็กลับจางหายไปและลูกชายเศรษฐีกับหมอผีคนหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้นหลังจากนั้นทั้ง3ก็ต่อสู้กันแต่เพราะขุนฤทธิ์ไม่อยากจะสร้างกรรมติดตัวเขาเลยไม่อยากทำร้ายหมอผีและลูกชายเศรษฐีคนนั้นขุนฤทธิ์ได้แต่ป้องกันตัวเองและตะโกนบอกให้พลับพลึงหนีเข้าไปในเรือนแต่หมอผีคนนั้นก็มีวิชาอาคมไม่น้อยทำให้เขาสามารถจัดการกับขุนฤทธิ์จนได้รับบาดเจ็บสาหัสและพอเขาบาดเจ็บอาคมต่างๆก็เลือนหายไปจนหมดสิ้นทั้งหมอผีกับลูกเศรษฐีคนนั้นก็ได้เห็นเรือนหลังใหญ่โตเมื่อทั้งคู่เดินเข้าไปในเรือนต่างก็เห็นทรัพย์สินเงินทองมากมายทำให้ทั้งคู่เกิดความโลภและต่อสู้กันเองเพื่อแย่งชิงเรือนและสมบัติของขุนฤทธิ์และลูกเศรษฐีนั้นก็รู้จุดอ่อนของหมอผีเป็นอย่างดีเพราะเป็นลูกน้องของพ่อเขามานานแล้วเขาเลยจัดการกับหมอผีได้แต่แล้วเขาก็ถูกหมอผีแทงด้วยมีดจนสาหัสและทั้งคู่ก็ขาดใจตายไปพร้อมกันส่วนพลับพลึงเมื่อเห็นหมอผีกับลูกชายเศรษฐีตายไปแล้วเธอก็รีบลงมาจากเรือนและวิ่งไปที่ร่างของขุนฤทธิ์เธอนั้นแปลกใจมากที่เห็นขุนฤทธิ์นอนจมกองเลือดอยู่เพราะขุนฤทธิ์เคยบอกเธอว่าไม่มีใครทำอะไรเขาได้แต่ทำไมตอนนี้เขาถึงเหมือนคนใกล้จะตายไม่นะท่านอย่าตายท่านต้องอยู่กับข้านะไม่เป็นไรแต่ความรู้สึกนี้สินะที่ข้าโหยหาความรู้สึกเจ็บปวดเจ้าหมอผีคนนี้มันเก่งไม่น้อย
มันทำลายม่านอาคมได้และทำร้ายข้าได้พลับพลึงเจ้าคือผู้หญิงที่ข้ารักคนสุดท้ายข้าจะรักเจ้าเป็นคนสุดท้ายเจ้าคือสุดท้ายของข้าพลับพลึงร้องไห้โฮและยกศีรษะของขุนฤทธิ์วางพาดบนตักของเธอส่วนขุนฤทธิ์เองเมื่อบอกกับพลับพลึงว่าเธอนั้นเป็นรักสุดท้ายของเขาเมื่อคำว่าสุดท้ายหลุดออกจากปากของขุนฤทธิ์และน้ำตาของพลับพลึงก็หยดลงบนหน้าผากของเขาร่างของขุนฤทธิ์ก็ส่องสว่างวาบออกมาและแสงนั้นได้ไหลหายวับลงไปในพื้นดินขุนฤทธิ์จึงรู้ว่าตัวเขานั้นได้หมดสิ้นการเป็นพ่อมดแล้วเขานอนนิ่งและยิ้มอย่างมีความสุขอยู่ในอ้อมกอดของพลับพลึงหลังจากนั้นก็สิ้นสติไปขุนฤทธิ์นอนพักรักษาตัวอยู่ที่เรือนของเขาโดยมีพลับพลึงเป็นผู้ดูแลจนกระทั่งผ่านไป1 เดือนเต็มเขาก็หายดีและเมื่อหายดีแล้วขุนฤทธิ์ก็ได้พาพลับพลึงไปหาหลวงปู่เพชรซึ่งหลวงปู่เพชรได้อวยพรเขาและยินดีที่เขาได้กลับมาเป็นคนธรรมดาอีกครั้งหลังจากนั้นขุนฤทธิ์ก็ได้นำเอาสมบัติที่เขาไม่เคยนำออกมาได้ในครั้งที่ยังเป็นพ่อมดอยู่นำมาบูรณะวัดของหลวงปู่เพชรและทั้งขุนฤทธิ์กับพลับพลึงก็ได้ดูแลวัดนั้นมาตลอด